ก่งมาก ที่สู้กันมาถึงตรงนี้ครับแล้วก็อยากขอบคุณที่แบบเป็นทุกอย่างเลยเป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษาอย่างที่บอกตลอดว่าแบบก็ดีใจที่แบบได้เป็นแฟนกันเหมือนกันครับ ก็คือดีใจมากๆครับผมดีใจมากๆจริงๆที่ได้มาเจอกันเพราะว่าต้องบอกว่าเหมือนทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรกันคือไม่เคยคิดว่าจะเลิกกันหรือว่าอะไรยังไงเลยเพราะว่ารู้สึกว่าไม่รู้จะหาคนที่เหมาะกับเราขนาดนี้ได้ที่ไหนอีกแล้วเลยก็เลยอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนมิวสุประสิทธิ์ครับผมสวัสดีครับตุลภากรครับแฮปปี้ดีครับ จบแค่นี้เลยก็คืออย่างของพาร์ทผมเนี่ยช่วงปีที่ผ่านมาก็ถ่ายทั้งซีรีส์หนังละครไว้หลายเรื่องมากแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กำลังจะออนแอร์ครับช่วงนี้ก็ธุรกิจเลยครับก็ทำงานพอดีตั้งแต่กลับมาจากเรียนเนี่ยก็ทำงานกับที่บ้านก็คือทำตัวพัฒนาโครงการเนี่ยโปรเจกต์ใหญ่ครับก็อยู่ที่ The Gas Market บางนาผมเข้างานเองเยอะมากทุกวันตลอดเลยแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เปิดอีกธุรกิจหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นอยู่นะครับผมก็เป็นตัวคาเฟ่ซึ่งผมกับพี่มิวเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าใหม่กับธุรกิจอาหารแล้ววงการคาเฟ่มากๆอันนี้คือแบบเป็นร้านแรกที่เราลงมือทำด้วยกันครับผมคือมันประจวบเหมาะมากกว่าเพราะว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินที่แบบเราก็เป็นที่เปล่าของที่บ้านแล้วมันก็เสียภาษีมาทุกปีอะไรเงี้ยครับไอ้โปรเจกต์เนี่ยมันก็เกิดตอนช่วงก่อนโควิดก็คือเริ่มมีแบบอยากเอาเป็นเหมือนเขาเรียกแบบศูนย์อะไรบางอย่างศูนย์กลางเพื่อแบบเป็นศูนย์รวมอาหารที่อร่อยไว้ตรงบางนาเพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่แบบ residential เป็นคนอยู่เยอะมากๆแต่ว่าไม่มีที่ซื้ออาหารเร็วๆแบบไปกินที่บ้านอะไรเงี้ยครับผมมันเกิดมาจากอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆใจผมอยากทำบ้านจัดสรรใช่ผมเป็นคนชอบดูแบบบ้านชอบแบบเซฟแบบบ้านสวยๆเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเผื่อมีวันหนึ่งเราจะได้แบบทำโครงการตัวเองของผมเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่เหมือนชอบลองทำอะไรใหม่ๆครับมันจะเห็นว่าช่วงกราฟของผมเนี่ยมันจะมีหลายแบบมากอาจากนักแสดงแล้วก็มาเป็นนักร้องเป็นศิลปินแล้วก็กลับมาเป็นนักแสดงแล้วอยู่ช่วงพาร์ทเนี่ยครับผมจะเป็นช่วงพาร์ทที่เหมือนเรามาโฟกัสธุรกิจเยอะมากต้องย้อนไปที่ผมเรียนวิศวะอุตสาหการมาซึ่งเป็นวิศวะเชิงธุรกิจอยู่แล้วเราก็จะทำพวก feasibility ได้ทำบัญชีได้ทำการเงินได้ทำ management ได้เลยได้มีโอกาสเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้สักทีหนึ่งหลังจากที่เรียนมาก็ต้องบอกว่าตีโทเอกเนี่ยก็เป็น10 ปีเหมือนกันแล้วก็ถึงจะได้เอามาใช้ณช่วงเวลานี้ครับผมก็รู้สึกว่ามันก็จะเป็นอะไรที่สนุกมากเหมือนกันครับคือต้องบอกว่าผมค่อนข้างอินทั้งสองพาร์ทเลยพาร์ทโลจิกก็อินหรือว่าพาร์ทศิลปะก็อินมากๆทีนี้ทำให้เหมือนผมเอนจอยทั้ง2พาร์ทมากๆเลยพาร์ทการแสดงก็ชอบพาร์ทร้องเพลงก็ชอบส่วนพาร์ทบริหารธุรกิจจัดการอะไรต่างๆก็ชอบเหมือนเราอยู่มาหลายปีแล้วครับ10 ปีตั้งแต่10ถ้านับปีนี้ก็เป็นผมว่า12-13 ปีอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าผมมาอยู่จนมันเห็นแบบไซเคิลอันนี้ผมพูดหลายๆรอบไปนะก็เราก็เห็นว่าแบบมันจะเกิดขึ้นยังไงแล้วก็จบแบบยังไงมันจะแบบเกิดขึ้นใหม่อย่างแบบมันเป็นศูนย์มันเป็นวงจรคือต้องบอกเลยว่าวงการบันเทิงมันก็เกิดขึ้นแล้วก็มันรวดเร็วผมว่ามันรวดเร็วขึ้นทุกวันนะทุกวันนี้มันมีช่องมีมีเดียเยอะมากให้คุณเลือกเสพอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพอมาด้านธุรกิจเราก็รู้สึกว่าเรายังสามารถลงแรงหรือว่าทำอะไรให้มันแบบเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปได้อะไรเงี้ยแต่ก็ด้วยผมหนีไปเรียนด้วยแหละแล้วด้วยกลับมาพอพี่มิวประกาศตัวว่าแบบเป็นแฟนปุ๊บอะไรเงี้ยก็มีซีรีส์ที่แบบติดต่อเข้ามากันเยอะมากซีรีส์คู่อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าคิดว่ายังไม่สามารถแบ่งเวลากลับไปถ่ายได้ประมาณนี้แต่ถามว่าก็ผมก็ยังชอบดูซีรีส์บางทีก็ชวนกับพี่มิวนั่งดูซีรีส์ด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็ด้วยจังหวะเวลาช่วงนี้มันลงมาที่ธุรกิจมากกว่าก็เลยขอปลีกตัวออกมาทำก่อนเพราะว่ามันใช้สมาธิมากๆครับทุกวันนี้ความสุขก็คือจริงๆทุกวันนี้หลังจากเปิด The Glass บางนาแล้วก็เปิดคาเฟ่เนี่ยค
ความสุขก็คือผมนั่งมองผู้คนแล้วก็เห็นเขาอะเข้ามาใช้ชีวิตเข้ามาทานอาหารอร่อยๆเข้ามามีรอยยิ้มในสิ่งที่เราลงทุนสิ่งที่เราลงแรงสร้างกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ความสุขเป็นอย่างนั้นเลยตอนเนี้ยคือนอกจากพาร์ทไปเที่ยวพาร์ทอยู่กับพี่มิวพาร์ทอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือผมมาเฝ้าที่ร้านเกือบทุกวันประมาณเนี้ยความสุขของผมก็ยังเป็นอะไรที่ง่ายๆเหมือนเดิมครับเช่นการได้นอนครบ8 ชั่วโมง หรือว่าได้อาบน้ำสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่แฮปปี้มากๆคือการที่ทุกผลงานที่เราปล่อยออกมามีแฟนๆรอติดตามแล้วเขาแบบเหมือนตั้งตารอมากๆเลยว่าตัวละครนี้จะเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงส่วนอีกอันนึงที่ผมชอบมากๆคือด้วยความที่เรารับงานมาเนี่ยเรารู้ว่าคอแต่ละงานคืออะไรบทบาทที่เราจะเล่นหรือว่าซีรีส์หนังก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีใจความบางอย่างที่ถูกสอดแทรกเข้าไปภายในเรื่องสิ่งเหล่านี้คนดูเก็ตอ่ะแฮปปี้มากๆเป็นคนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจริงคือผมรู้สึกว่าเราทั้งสองคนเป็นคนที่เหมือนชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นในทางที่ดีนี่แหละเหมือนเราได้เรียนรู้วิธีการใหม่ๆออกกำลังกายมีวิธีใหม่ๆกินเรื่องกินมีแบบช่วงนี้มีเทคนิคการกินอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดก็ไปนั่งคุยกันเรื่องแบบทำไมเขาต้องกินสลัดก่อนอาหารอะไรทำไมต้องเอาผักลงไปที่ท้องอย่างแรกแล้วอะไรอย่างใช่หรือว่าแบบวิธีการออกกำลังกายวิธีการใช้ชีวิตการไปเที่ยวอะไรที่ใหม่ๆหรือว่าการได้ลองท้าทายอะไรใหม่ๆเช่นการอยู่ๆก็เปิดร้านคาเฟ่ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมทาเลนมากจริงๆผมเป็นคนค่อนข้างขี้เครียดเครียดเก่งเหมือนแบบว่าคิดไปนู่นไปนี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆพาร์ทเนี้ยต้องบอกว่ามันบาลานซ์ให้ดีขึ้นเวลาตอนที่อยู่กับพี่มิวนะเพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนเก็บอะไรไปคิดเยอะแล้วก็บางทีมันก็สะสมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่มิวเป็นคนที่เหมือนแบบว่าพอเอาลอจิกนี้สิเอาความคิดนี้ไปแบบตัดไม่ให้มันมากระทบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็คิดอย่างนี้ก็ได้ก็เลยหลังๆก็ปล่อยวางมากขึ้นแล้วก็จริงๆผมก็เป็นคนแบบมันจะมีพาร์ทแบบบุคลิกจริงจังกับบุคลิกที่อยู่บ้านแล้วแบบชิลบางทีก็อยากนอนขี้เกียจบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่โหจริงๆภาพที่เกิดขึ้นแบบตอนเนี้ยเคยฝันไว้นะว่ามันจะมีแต่ว่าไม่รู้ว่ามันแบบกระบวนการที่ทำให้มันเกิดขึ้นไงบ้างแต่ว่าผมคิดว่าเราโตขึ้นเรื่อยๆด้วยแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเวลามีโปรเจกต์ที่ใหญ่มันก็มากับหน้าที่ที่ใหญ่ตามความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราลองสู้กับมันลงแรงกับมันอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกตัวเองเป็นคนแบบปีนี้โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเยอะจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนเราไม่รอแล้วอะแต่ก่อนเราจะชอบรอแต่ก่อนเราช่วงอายุ20กว่ามันเป็นช่วงแบบเดี๋ยวรออีกสักพักนึงเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่ลงมือมันก็ไม่ทำแบบให้มันเกิดขึ้นได้ทีแล้วนี่เป็นบุคคลแบบทำเลยใช่ทุกวันนี้ผมก็เลยเปลี่ยน mindset ว่าไม่รอแล้วลงมือไปเลยครับผมเปลี่ยนไปมากเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงตอนเด็กๆคือเป็นคนที่เหมือนชอบอยู่ในเซฟโซนนะครับแบบเลิกเรียนแล้วกลับบ้านไปเล่นเกมนั่งอ่านหนังสือทำกันบ้านไม่กล้าทำอะไรเลยเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกแบบถ้าสมมติว่าต้องไปพรีเซนต์หน้าห้องครับจะตื่นเต้นมากๆจนมือสั่นเสียงสั่นไม่กล้าพูดไม่กล้าทำอะไรเลยแบบอยากอยู่แบบอยากไม่ให้ใครเห็นนะจนมาปัจจุบันแบบกลายเป็นว่าเราชอบการเปลี่ยนแปลงมากๆอันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะมากๆจริงๆคือวันหนึ่งแบบจากเด็กคนหนึ่งที่ไม่กล้าพรีเซนต์หน้าห้องมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่เหตุผลหนึ่งก็คือวันหนึ่งเรายอมรับความท้าทายเราออกจากเซฟโซนของเราแล้วเราก็สนุกกับการเปลี่ยนแปลงก็เลยมาถึงตรงนี้โหดีฟทองมากเลยชอบเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันต้องผ่านการเติบโตนิดนึงนะเราจะรู้ว่าโลกคือความไม่ยั่งยืนอันนี้จังทุกขังอนัตตาแบบว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราเรียนรู้จากชุดนี้ได้เขาเรียกชุดความคิดนี้ได้มากแค่ไหนเรารู้หรือเปล่าว่าแบบทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันไม่ยั่งยืนเลย
ดังนั้นเราก็คิดว่าใช้ชีวิตอย่างแบบไม่ประมาทดีกว่าก็คืออย่างที่พี่มิวบอกว่ามันต้องเกิดการปรับตัวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะว่าโลกหมุนเร็วใช่ไหมถ้าเราไม่ปรับเนี่ยเราก็ตายไปแต่ถ้าเราปรับได้เราก็สามารถแบบเดินไปกับมันแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งได้อีกครั้งอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าหลายๆคนมันคือพออยู่ในเซฟโซนแล้วมันหยุดเรียนรู้อะพี่ใช่ไหมครับคิดว่าเราแบบสำเร็จคิดว่าดังแล้วแต่ว่าคือคิดว่าเชลฟ์ไลฟ์มันจะอยู่อีกกี่ปีคิดว่าความสำเร็จตรงนั้นมันไม่ได้ยั่งยืนนานอย่างที่แบบโลกหมุนช้าๆแบบแต่ก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอนนี้มันเป็นยุคที่ทุกคนแบบต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคือเห็นด้วยกับสิ่งที่ตุลพูดมาครับผมเพราะว่าเหมือนพอชีวิตเราผ่านพ้นไปช่วงหนึ่งเราถึงจะค่อยรู้ว่าการที่เราตั้งความหวังให้น้อยที่สุดอันนั้นจะแฮปปี้มากที่สุดแหละเพราะแน่นอนว่ายิ่งเราหวังเยอะมากเท่าไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงมันมีเออร์เลอร์มันมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างหรือว่ามีความไม่สมหวังมันจะทำให้เราผิดหวังได้ง่ายมากๆแปลว่าถ้าเรามีโกของเราแต่ว่าเรามาโฟกัสที่เส้นทางระหว่างไปถึงโกเพิ่มมากขึ้นผมว่าไอโกก้อนเนี่ยมันจะดูเล็กลงแล้วทำให้เราแบบผิดหวังได้น้อยลงที่ผ่านมาผิดหวังเยอะครับจนมันเกิดการเรียนรู้เราเรียนรู้ว่าเราควรจะทำยังไงดีเพราะว่าเราต้อง ต้องบอกว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แบบอยากเล่นเรื่องนั้นอยากเล่นเรื่องนี้อยากเป็นคนแบบนั้นอยากเป็นคนแบบนี้สุดท้ายเวลาผ่านไปนานมากเหมือนกันจนมาเริ่มมีชื่อเสียงแบบช่วงแบบใกล้ๆ30แล้วอะไรเงี้ยครับผมต้องบอกว่าผิดหวังมาเยอะมากๆแล้วก็เรียนรู้ความผิดหวังได้เยอะมากๆสุดท้ายสิ่งที่อยากบอกทุกคนคือคำว่าพร้อมอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีจริงสำหรับทุกๆคนแน่นอนว่าอย่าลืมเอาตัวเราไปหาโอกาสนั้นด้วยแต่การที่เราจะไปหาโอกาสนั้นด้วยได้เนี่ยเราก็ต้องมีความดีอะไรบางอย่างภายในตัวเราไม่ว่าจะเป็นความสามารถนิสัยบุคลิกภาพอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องแมทชิ่งกับสิ่งที่เราอยากได้ก็อยากให้ทุกคนแบบฝากพัฒนาสกิลกันเยอะๆแต่ด้วยความสุขนะครับด้วยความแฮปปี้อะไรก็แล้วแต่เมื่อก่อนอ่ะไม่ค่อยมีสติบางทีเวลาเราเจอสิ่งที่หน่อยอะไรพวกเนี้ยเราก็จะจมดิ่งไปกับสิ่งนั้นนานมากๆบางทีแบบเป็นวันหลังๆก็สิ่งที่ทำได้คือต้องมีสตินี่แหละครับเหมือนจับความรู้สึกได้ว่าอย่างแรกเลยถ้าเราหน่อยแค่รู้ว่าเราหน่อยก่อนเริ่มคือโอเคแล้วพอเรารู้ว่าเราหน่อยปุ๊บเรามานั่งจับว่าตามพุทธศาสนาเลยอริยสัจสี่เหตุเกิดของความหน่อยเราคืออะไร เราสามารถไปแก้ความหน่อยนี้ได้ไหมการที่เราหน่อยอยู่ตอนนี้มันทำให้สภาพเราเป็นยังไงหน่อยอยู่ไม่ได้ช่วยอะไรงั้นเราหายหน่อยไหมแต่คำถามคือหายหน่อยมันก็อยู่ๆจะหายหน่อยพูดปุ๊บมันก็หายหน่อยไม่ได้ทำยังไงถึงจะหายหน่อยแบบเราอาจจะมีแบบทูส่วนตัวของเราเช่นเราอาจจะเป็นคนชอบกินหรือว่าเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหรือว่าชอบดูหนังชอบดูซีรีส์ยิ่งหาสิ่งที่ง่ายๆพวกนี้รอบตัวผมว่ามันจะหาย คือมันจะแก้ปัญหาความรู้สึกเหล่านี้ได้ง่ายอย่าพยายามเอาสิ่งเหล่านี้ไปยึดกับคนอื่นเช่นถ้าเราได้คุยกับแฟนเราจะหายนอยแน่เลยอะไรเอาแฟนไม่ว่างอีกเอาโกรธแฟนอีกอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องจบที่ตัวเราให้ได้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ผมหายหน่อยได้ก็คือตอนนี้มันยุ่งเพราะงานมันยุ่งมากๆอะพี่เรามีสมาธิที่จะอยู่กับตรงนั้นมันน้อยมากมีเวลาแบบมีแค่น้อยแป๊บเดียวแล้วมันมีอย่างอื่นอยู่ดีก็ต้องสั่งของต้องติดต่อซัพพลายเออร์หรือว่าไปตอบต้องดูโฟลว์ต้องโอเปอเรชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยหายหน่อยโดยที่มันลืมไป มันยุ่งช่วงนี้มันยุ่งจนแบบโอเคไม่ค่อยมีเวลาน้อยแล้วผมรู้สึกว่าพอเรามีแอคทิวิตี้เยอะนะหลายๆคนที่แบบว่ายังนอยอยู่ลองหาอะไรอย่างอื่นทำลองหาความรู้สึกใหม่ๆให้ตัวเองออกไปนัดเพื่อนไปกินข้าวออกไปเจอคนแล้วก็แบบออกกำลังกายเล่นกับสัตว์เลี้ยงคุยกับคนในบ้านอะไรเงี้ยมันจะช่วยมากๆเอาตัวเองออกจากแบบความรู้สึกดิ่งตรงนั้นให้ได้มันแค่ก้าวออกมาแล้วลองแบบมองไปรอบๆตัวตั้งสติแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะวันแรกสมัยวันแรกเอาแรกไหนเอาแรกที่แบบเจอครั้งแรกหรือว่า
แรกที่แบบว่าได้กลับมาทำงานด้วยกันเคยคุยกันว่าตอนเด็กอาจจะเคยเจอกันเพราะว่าสถานที่ที่แบบเราไปอ่ะก็เป็นสถานที่ที่เขาไปช่วงเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็พอเจอครั้งแรกตอนที่แบบว่าไปเดินแบบให้รุ่นพี่แล้วเขาเป็นเพื่อนกับพี่มิวที่พี่มิวก็ไปเดินเหมือนกันงานเดียวกันแล้วก็ได้คุยกันหลังเวทีก็เป็นคนมีรังสีแบบนี้แหละมีแบบความแบบว่าลอจิกแล้วก็มีความแบบตลกความเอนจอยต่างๆในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เขาก็ยังไม่เปลี่ยนไปแต่ก็เป็นเวอร์ชั่นโตขึ้นเวอร์ชั่นแก่ขึ้นกันทั้งคู่เดี๋ยวเขาว่าแก่เขาว่าโตขึ้นดีแล้วผมก็เนี่ยผมก็นั่งคิดอย่างนี้กันอยู่แบบว่าเฮ้ยเราอายุเท่านี้กันแล้วหรอเราเหมือนผ่านเวลานั้นมาแบบไม่นานเลยอ่ะแล้วเราก็มีแง่มุมต่างๆที่แบบเปลี่ยนความคิดตัวเองในชีวิตไปเยอะมากๆเพราะว่าแต่ละคนก็ไปเจอเรื่องราวเส้นเรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็เป็นคนที่แบบรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วก็แบบมันเหมือนมีที่ปรึกษาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบดีมากๆเลยครับผมชื่นชมพี่เขามาตลอดนะก็คือหมายถึงว่าแบบนิสัยพี่ดีแล้วก็แบบด้วย appearance ด้วยอะไรด้วยอ่ะเรารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบเห็นด้วยแล้วแบบน่าอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาลงอยู่ด้วยกันก็น่าจะเป็นช่วงที่พี่มิวจัดซีรีส์แล้วก็ผมได้ไปเป็นหนึ่งในนักแสดงครับผมคือได้ช่วงนั้นก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่มันก็เป็นช่วงสั้นๆแล้วแบบก่อนที่ตุลจะต้องไปเรียนคือมันต้องไปเรียนแน่ๆแบบมันมีกำหนดวันบินแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่รู้สึกว่าได้คุยกันบ่อยๆเพราะได้แบบพัฒนาความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยถ้าจากวันแรกแล้วครับก็คือวันแรกที่ได้เจอกับวันเนี้ยความเหมือนเดิมคือคุยเก่งแล้วก็เป็นคนที่เหมือนถ้าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสดใสอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขามาตั้งแต่แบบช่วงเราเจอกันไม่ได้เริ่มเข้าวงการเลยจนเขาเริ่มเข้าวงการไปก่อนจนออกจากวงการมาแล้วไปเรียนต่อกลับมาโฟกัสเรื่องธุรกิจเราเห็นการเติบโตของเขาค่อนข้างแบบเหมือนเยอะมากๆเหมือนกันแล้วก็ได้เห็นว่าเขาเป็นคนที่เหมือนผมอะความชอบเรียนรู้ที่เหมือนกันคนที่ชอบพัฒนาตัวเองเหมือนกันอะไรรู้สึกว่ามันเป็น perfect match มากๆการที่เราได้มาเจอกันอะไรครับเหมือนทุกๆวันบางทีผมก็จะมีส่วนที่ผมชอบแต่บางทีก็อยากจะรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่มอะไรเงี้ยผมก็แบบก็ได้เขาเนี่ยแหละที่คอยมาเล่าให้ฟังว่าพาร์ทนั้นเป็นยังไงพาร์ทนี้เป็นยังไงในนอกเหนือจากที่เราแบบสนใจส่วนตัวอะไรครับก็เลยรู้สึกว่าดีมากๆเลยที่ได้มาเจอกันฮอปผมรู้สึกว่าเหมือนสุดท้ายแล้วทุกคนต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่ว่าสมบูรณ์มากขึ้นคือทำให้มีความสุขมากขึ้นคือเราสามารถหาความสุขรอบตัวได้ของเราอยู่แล้วแหละแต่ว่าการที่มีเขาอยู่ด้วยเนี่ยมันแบบมันมีความสุขเยอะขึ้นจากเดิมเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่ด้วยกันนานๆผมรู้สึกว่าอันนี้น่ารักมากคือพี่มิวเป็น family man ครับก็มีความแบบรักครอบครัวมากมีแบบความ family oriented อะเนาะแบบวันอาทิตย์ต้องนัดกินข้าวกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นคือผมก็รู้สึกว่าบ้านอย่างบ้านตุลน่ะก็คือแบบคุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกแบบมันมีมวลพลังงานบางอย่างที่มันน่ารักที่ได้จากครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็พอพี่มิวเป็นคนที่แบบคิดถึงครอบครัวรักแบบการอยู่กับที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเติมเต็มมากเลยเวลาไปเที่ยวก็เดี๋ยวนี้ก็สลับกันไปเที่ยวแล้วมีทริปนึงไปกับที่บ้านพี่มิวแล้วพี่มิวก็ไปกับบ้านผมแล้วมันก็เป็นไม่รู้ผมว่าเป็นการดูแลซึ่งกันและกันซึ่งตรงเนี้ยก็ผมก็รู้สึกว่าขาดไปนานแล้วเราก็กลับมามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนในบ้านเรามากขึ้นด้วยนะพอเห็นว่าแบบที่บ้านพี่มิวเขาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมือนอย่างที่ตุลเล่าให้ฟังแหละทุกคนไปมีเส้นเรื่องของตัวเองสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือเขาไปเจออะไรมาเขามีความรู้สึกยังไงกับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็อนาคตเราจะเป็นยังไงต่อไปกับการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยถามว่ามีเรื่องให้คิดไหมมีเรื่องคิดแต่ว่าสนุกไหมก็สนุกมากๆด้วยก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนมันมี uniqueness อยู่แล้วมันมีความไม่เหมือนกันนะครับผมก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเป็นเสน่ห์แล้วก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอย่างถ้าอนาคตเราจะทำบ้านด้วยกันบ้านจะออกมาเป็นแบบไหนจะมีสเปซที่ทั้งสองคนชอบหรือเปล่ามีที่เขา
แกะของเล่นพอไหม เก็บของที่ส่งมาใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบที่ของเรามันต้องประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นเฟสที่แบบมองกันถึงเรื่องความยืนยาวแล้วก็ต่อไปนี้มันจะมีอะไรเหมือนถึงว่าแบบเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมันก็ยังมีทีมที่แบบได้อยู่ด้วยกันผมก็รู้สึกว่าเราเขาเรียกว่าแต่ก่อนมันก็มีการกระทบกระทั่งอะไรกันตามแบบตามแบบเนาะที่แบบว่าแฟนกันคนแบบ2คนที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีความเหมือนกันบางอย่างที่แบบเราฟังกันอะผมว่ามันต้องฟังกันเยอะๆแล้วก็คุยกันว่าเรากำลังคุยเรื่องนี้เพื่อเป้าจุดมุ่งหมายหนึ่งนี้นะเพราะว่าจะเข้าใจกันอะไรเงี้ยครับผมของผมอะเป็นสายชอบดิสคัสแต่หลังๆเริ่มคิดว่าไม่ดิสคัสน้อยๆดีกว่า หลังๆเริ่มรู้สึกว่าแบบไม่ยอมคนทั้งคู่คือให้ใจเย็นๆก่อนดีกว่าครับต้องบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะเป็นคนส่วนใหญ่ที่ขอโทษก่อน ก็คือแค่รู้สึกว่าเหมือนพอเราเริ่มรู้แล้วว่าเวลาไหนที่เหมาะกับการดิสคัสหรือว่าเวลาไหนค่อยเก็บไปคุยหรือว่าบางเรื่องปล่อยผ่านไปเลยก็ได้ก็ทำให้แบบเหมือนความสัมพันธ์เราดีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็บางทีพูดตรงก็ดีหรือว่าบางทีพูดไม่ตรงก็ดีเหมือนกันก็อาจจะต้องดูอีกคนหนึ่งด้วยว่าแบบจังหวะไหนเหมาะไม่เหมาะก็ใช้วิธีการสังเกตแล้วก็เข้าใจเขาแผนในอนาคตเหรอครับสำหรับ2คนก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าบ้านหรือว่าแต่งงานจะมาก่อน ถ้าสำหรับทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ถ้าพาร์ทผมเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะ settle เรื่องการเงินแบบระยะยาวไปเลยเพื่อเรามาโฟกัสพาร์ทงานศิลปะพาร์ทงานวงการบันเทิงให้ได้มากขึ้นเพราะเป็นคนชอบศิลปะแล้วก็ทุกวันนี้การรับงานส่วนใหญ่ก็เพื่อเติมเต็มตัวเองด้านงานศิลปะนี่แหละได้ลองเล่นบทบาทใหม่ๆได้นำเสนอคอบางอย่างที่ทำให้สังคมขับเคลื่อนก็เลยอาจจะไม่ได้รับอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าโฟกัสสิ่งเหล่านี้มากๆเลย ครับคือเรื่องโรงแรมก็มีคุยกันไปแล้วแหละว่าจะใช้ที่ไหนอะไรยังไงดีแล้วก็แต่เรื่องทีมงานอะไรต่างๆเนี่ยมีแอบไปตัดสูตรกันมาแล้วด้วย แอบไปตัดสูตรแต่งงานกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยสปอยเลยก็น่าจะเร็วๆนี้ครับถ้าไม่ปลายปีก็น่าจะต้นปีหน้าจริงๆอาจจะต้องแบ่งงานกัน ให้ตุลรับผิดชอบทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่วิวลองแบบว่าทำงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆผมอยากทำบ้านก่อนคือเรื่องงานแต่งอะผมรู้สึกว่าพิธีการอะมันก็น่ารักนะแต่ว่าถามว่าตอนนี้อยากมีบ้านแหละผมไม่ใช่อะไรนะเสื้อผ้าเยอะเกินไม่มีไม่ใช่ อยากลองได้อยู่ด้วยกันครับว่าถ้าแบบเรามีสเปซที่แบบเป็นของเรา2คนจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบบแฮปปี้ขนาดไหนอะไรเงี้ยคือสำหรับคาเฟ่เนี่ยต้องบอกว่าผมกับพี่มิวชอบกินกาแฟกันมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว VR ยังเนี่ยมันเกิดจากเรามีสเปซที่เราคิดว่าตรงนี้น่ารักมากๆในโครงการแล้วเราก็คิดว่ามันเหมาะกับการเป็นที่แบบเป็นโคซี่บรันช์เป็นแบบเข้ามาแล้วก็นั่งทำงานรีแลกซ์กินอาหารอร่อยกาแฟอร่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบกับว่าพี่มิวตอนนี้เขามีคอลเลกชันอาร์ตทอยในบ้านเยอะมากๆแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันมีตัวที่หายากๆนะถ้าเรามีที่เหมือนจะเป็น1แกลเลอรี่ที่เราได้เอาตัวนี้เอามาหมุนเวียนเพื่อให้คนอื่นได้เห็นหรืออะไรเงี้ยมันจะดีขนาดไหนหรืออะไรเงี้ยครับผมก็เลยเกิดเป็นไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยแบบอย่าง VR ยังเนี่ยนอกจากจะเป็นชื่อมงคลที่เราดูคำนวณตัวเลขกันมาแล้วเนี่ยมันก็สื่อถึงกับว่าเราได้เข้ามาเราได้กลับไปนึกถึงความที่ตอนเราเป็นเด็กอีกครั้งอะไรเงี้ย energy ใหม่ๆหรือความสดใสที่เราเป็นเด็กอะไรเงี้ยครับผมก็สะท้อนมาในชื่อแล้วก็เราก็เลย develop ตัวแบรนด์เนี่ยสื่อถึงความสดใสพอเริ่มจากไอเดียก้อนนั้นครับผมทำให้รู้สึกว่าที่เนี้ยมันจะสามารถเป็นศูนย์รวมของคนที่ชอบงานศิลปะได้มานั่งทานกาแฟแล้วได้มาทานไวน์อยู่ด้วยกันได้แล้วก็ต้องขอเท้าความไปอีกว่าผมเป็นคนอยากเปิดโรงแรมมากเป็นคนชอบธุรกิจโรงแรมครับแล้วก็รู้สึกว่างั้นเราลองมาเริ่มอะไรบางอย่างก่อนที่มันดูได้เป็น customer service ได้ลองบริหารการจัดการขนาดย่อมก็เลยงั้นเราลองมา trial กับไม่ได้ trial หรอกเรามาลองจริงจังกับการที่แบบทำคาเฟ่ขึ้นมาเพื่อ
เหมือนเอนเตอร์เทนลูกค้าทำให้ลูกค้ามีความสุขมีความเอนจอยแล้วก็ได้มูดอะไรบางอย่างที่ดีกลับบ้านไปก็เลยเกิดเป็น VR ยังเหมือนไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนการที่ได้มาคาเฟ่เนี่ยเราได้ความแบบกระชุ่มกระชวยกลับบ้านไปกระชุ่มกระชวย ได้ energy ได้ energy กลับบ้านไปครับผมแล้วก็เลยเกิดคาแรคเตอร์น้องบับบ้าขึ้นมาน้องตัวแดงๆซึ่งบับบ้ามันก็จะมาคือมันเป็นคำแบบคำพ้องมาจากคำว่าบัดดี้แหละแบบเหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งที่น่ารักคอยอยู่ข้างๆแล้วแบบให้ energy ที่เป็น positive กับเราก็จะเห็นว่า vibe ต่างๆที่น้องบับบ้าแสดงออกมาเนี่ยมันจะทำให้เราแบบอุ๊ยมันแบบมันเขี้ยวจังเลยหรือดูแล้วแบบรู้สึกแบบ lively จังเลยนะอะไรเงี้ยครับเรา develop น้องกันมาหลายฟอร์มมากครับผมมันมีคาแรคเตอร์นึงที่เราจะเป็นภาพจำว่าแบบตัวคาลิสมาตัวแบบpersonality ของแบรนด์เป็นยังไงอะไรเงี้ยทีนี้เราก็อยากให้มันดูแบบน่ารักสดใสอะไรเงี้ยครับผมพอเราทำกันไปกันมาเราก็รู้สึกแบบเชฟประมาณนี้แหละอันนี้อินสไปร์มาจากตัวเม็ดกาแฟครับผมจริงๆน้องเขาเป็นเม็ดกาแฟแต่ก่อนอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆถั่วกว่านี้มันแต่ว่าพอถั่วแล้วมันก็ไม่น่ารักเท่ากลมๆอะไรเงี้ยแล้วก็สีส้มตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสีที่พอมองแล้วให้พลังงานแล้วก็พอมองแล้วเนี่ยหิวมองแล้วรู้สึกว่ากระตุ้น appetite กระตุ้นการกินครับผมก็เลยเป็นสีส้มแล้วก็มีหมวกพอน้องมีหมวกเนี่ยก็แบบพี่เขาดีไซน์แบบเป็นแก้วกาแฟไหมแก้วกาแฟพอแบบอยู่บนน้องบับบ้าแล้วมันก็จะได้ดูแบบดูนี่เป็นคาเฟ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือตั้มนะครับต้องบอกว่าผมเป็นเพื่อนกับตั้มมานานมากๆแล้วก็ได้เห็นการเติบโตของเขาเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างก็คือผมสิ่งที่ชอบมากในงานตั้มคือเรื่อง storytelling คือผมเป็นคนชอบแบบเหมือนเวลาเสพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชอบเสพในเรื่องทีเนี้ยตั้มเป็นคนที่ถ่ายทอดในเรื่องเก่งมากๆแล้วก็เหมือนที่ผ่านมาเขาก็จะมีแบบเป็นโซโล่เอ็กซิบิชันต่างๆหลายรอบแล้วก็รู้สึกว่าถ้าให้ตั้มมาเป็นคนแรกในการช่วยถ่ายทอดเรื่องเล่าของ VR ยังคาเฟ่ของน้องบับบ้าของเราเนี่ยมันน่าจะดีมากๆเลยนะก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่เหมาะมากๆครับผมที่จะชวนตั้มมาแล้วก็มาคอลแลบกันในโปรเจกต์แรกของเราก็ต้องบอกว่าในพาร์ทคอลแลบครับผมจะมีการเปลี่ยนทุก3 เดือนแล้วก็อาจถ้าถี่มากๆอาจจะน้อยกว่านั้นก็ต้องดูในพาร์ทอนาคตครับผมก็ขอฝาก VR ยังคาเฟ่ครับผมที่โครงการ The Glass บางนาครับครับผมก็เปิดนะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับแล้วก็ last order ตอน 5 โมงครึ่งแล้วก็อย่าลืมมาเสพงานศิลปะด้วยนะครับตั้งใจทำกันมากๆใช่แวะมาถ่ายรูปกันได้เลยครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ VR ยัง at The Glass Market บางนานะครับ